มีหอยกระหลอกมากินอยู่แล้วนี่หอยกระหลอกเนี่ยเหลือแต่เปลือกไว้นี่แต่แกนมันก็ใหญ่นะธรรมชาติโอ้นี่กินทั้งปุกเลยเนี่ยเนาะ หมดเหลือสักแกนอ่ะไม่มีตัวใดจะมีปลายมันกลางมันเนี่ยเงาะส่วนมากจะอยู่ปลายมันนักเราจะชอบซุกตั้งบนก่อนซุกตั้งบนลงมาสีแดงหวานเจี๊ยบเลยนะหวานหมดประเดิมก่อนแล้วนี่บดดำแสดงออกหวานอ่ะปีนี้หน่อยดีนะ
ดีกว่าซุกก่อนนะถ้าเจอเหมือนส่วนที่ผมเคยป้ามันถ้าซุกควายอ่ะปีนี้ฝนหนักมันจะเป็นเพี้ยแป้งถ้ายังมาซุกตอนนี้แล้วนะนี่ก็เริ่มเป็นแล้วต้องเก็บก่อนอ่ะมันหูวันเนี่ยมีแมงแกงเหรอครับตึงแล้วแต่ส่วนในฟาร์มเขามีกวางเนาะดงกวางอ่ะมันมากินเงาะนี่อยู่นะเหมือนในสวนพุ่นเราเคยไปเก็บปลาอยู่นะหรือว่ามันบัดเจฤดูมันเติมห้องต้นนี้งามเหลือต้นปุ่นนั่งอ้าวฝนเริ่มจะไล่หัวแล้วหยุดได้10 นาทีไปพอ
ก็มีครับ
ทางนี้โอ้นี่ทางอ้าว
201